วัสดีค่ะดิฉันพว.ศิริพรสมจิตคณะทำงานวิจัยปฏิบัติงานอยู่ที่งานการพยาบาลสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาปัจจุบันนะคะปฏิบัติงานอยู่ที่งานบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะงานวิจัยที่ได้ทำขึ้นนะคะก็คือเรื่องการศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องล้างนะคะ The SI Watcher นะคะเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะคะเป็นการศึกษาแบบสุ่มที่มีกลุ่มควบคุมค่ะเหตุผลในการส่งงานวิจัยเข้าประกวดนะคะก็คืออย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าทางหน่วยงาน R2R นะคะเป็นหน่วยงานที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะจึงคิดว่าถ้าเราได้ส่งงานวิจัยเข้าประกวดแล้วก็ถ้าได้รับรางวัลนะคะก็ทางทีมวิจัยก็จะรู้สึกภูมิใจนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราก็อยากเผยแพร่งานวิจัยนะคะให้มีความแพร่หลายนะคะแล้วก็ทาง corresponding ของงานวิจัยอะค่ะแล้วก็งานวิจัยสารสนเทศทางการพยาบาลให้ข้อมูลเรื่องการประกวดของ R2R Award อะค่ะเราก็เลยคิดว่างานวิจัยของเราตรงกับคอนเซปต์ของ R2R ก็เลยตัดสินใจส่งเข้าประกวดค่ะเครื่องมือในการผ่าตัดผ่านกล้องนะคะมีขนาดเล็กแล้วก็มีราคาแพงดังนั้นนะคะเมื่อความต้องการของผู้ป่วยในการมารับการผ่าตัดมากขึ้นทำให้เครื่องมือมีการหมุนเวียนใช้ซึ่งมีการหมุนเวียนใช้ที่ไม่เพียงพอนะคะตามความต้องการของผู้ป่วยดังนั้นนะคะพยาบาลหรือว่าผู้ช่วยพยาบาลในห้องผ่าตัดนะคะต้องล้างเครื่องมือเองโดยการใช้ไซลิง20 ซีซีค่ะพุชน้ำนะคะผ่านเข้าไปในท่อรูกวงของเครื่องมือที่มีขนาดเล็กนั้นนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะใสนะคะด้วยแรงดันของน้ำที่เราพุชเข้าไปนะคะในแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่มีความสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้เสียเวลานะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะการล้างด้วยมือเนี่ยเราไม่มีการตรวจคุณภาพความสะอาดของเครื่องมือนะคะซึ่งการตรวจคุณภาพของเครื่องมือเนี่ยมีได้หลายวิธีนะคะอย่างเช่นด้วยตาเปล่าหรือว่าด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะหรือว่าการตรวจหาคราบโปรตีนที่ฝังติดอยู่ในเครื่องมือนะคะที่เราเรียกว่า ATP หรือว่าอะดีโนไตรฟอสเฟตนะคะแล้วอีกวิธีหนึ่งของการล้างเครื่องมือนะคะก็คือการล้างด้วยเครื่องล้างนะคะแต่ว่าเครื่องล้างที่เราเรียกอย่างเช่นอุลตราโซนิกนะคะก็จะมีราคาแพงประมาณ 600,000 บาทขึ้นไปนะคะเราก็เลยประดิษฐ์เครื่องมืออันนี้เครื่องมือล้างผ่าตัดผ่านกล้องเนี้ยขึ้นมานะคะซึ่งเราให้ชื่อว่า The SI Watcher นี้นะคะราคาประดิษฐ์ของเราอยู่ที่ประมาณ 1,140 บาทค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้แทนบุคลากรนะคะที่มาล้างในห้องผ่าตัดอะค่ะเพื่อที่บุคลากรนะคะจะได้ใช้เวลาในการดูแลผู้ป่วยในห้องผ่าตัดให้มากขึ้นนะคะซึ่งหลังจากที่เราได้ผลิตเครื่องล้างนี้ขึ้นมานะคะเราก็ได้เอาเครื่องมือนั้นที่ผ่านการล้างด้วยเครื่องล้างนี้ไปทดสอบนะคะซึ่งเราได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเครื่องมือเราผ่านเกณฑ์ทุกชิ้นนะคะซึ่งมีค่า ATP ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ150 RLU ค่ะดังนั้นนะคะเพื่อที่เราอยากมีความมั่นใจในประสิทธิภาพของเครื่องล้างที่เราประดิษฐ์ขึ้นนะคะเราก็เลยอยากศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องล้าง The SI Watcher นี้นะคะว่าเขามีประสิทธิภาพให้เรามั่นใจได้ 100% หรือไม่ในการที่จะมาใช้ในการล้างเครื่องมือเพื่อที่ให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ป่วยค่ะผลการวิจัยของเรานะคะพบว่าประสิทธิภาพของเครื่องล้างผ่าตัดผ่านกล้องนี้ที่เราประดิษฐ์ขึ้นที่ชื่อ The SI Watcher นี้นะคะสามารถล้างทำความสะอาดเครื่องมือได้สะอาด 100% ที่ค่า ATP น้อยกว่าหรือเท่ากับ150 RLU นะคะได้ 100% เลยค่ะผ่านทุกตัวนะคะเมื่อเทียบกับการล้างด้วยมือนะคะซึ่งล้างได้ผ่านค่า RLU ที่น้อยกว่า150นี้อยู่ที่ 58.9% ค่ะซึ่งก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องล้างของเราที่ผลิตขึ้นนี้นะคะมีความปลอดภัยที่จะมาใช้กับผู้ป่วยค่ะ
การนำผลงานไปใช้ประโยชน์นะคะ จากที่เราได้พบว่าผลการวิจัยนี้เครื่องล้างสามารถทำความสะอาดได้ 100% ดังนั้นนะคะทางหน่วยงานก็ได้นำเครื่องล้างนี้มาใช้ในการล้างเครื่องมือผ่าตัดผ่านกล้องทุกเคสนะคะซึ่งทำให้บุคลากรในหน่วยงานมีความพึงพอใจมากเพราะว่ามีเวลาในการดูแลผู้ป่วยในห้องผ่าตัดได้มากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เผยแพร่การประดิษฐ์นวัตกรรมนี้นะคะในงานประชุมวิชาการราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะเพื่อให้โรงพยาบาลที่มีบริบทคล้ายๆคลึงกันนะคะได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปค่ะกับผู้ป่วยค่ะการต่อยอดผลงานวิจัยนะคะจากการที่เราได้ใช้เครื่องล้างผ่าตัดผ่านกล้องนี้มาระยะหนึ่งนะคะเราก็ได้นำโมเดลต้นแบบของเครื่องมือผ่าตัดผ่านกล้องนี้นะคะไปเป็นโมเดลในการผลิตตัวใหม่เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพและก็ประสิทธิภาพของเครื่องล้างนี้นะคะแล้วก็มีการพัฒนาโดยการเพิ่มช่องของเครื่องมือที่จะเสียบล้างนะคะก็คือจากแต่เดิมเนี่ยทำได้แค่5มิลลิเมตรนะคะตอนนี้เราก็เพิ่มขนาดเป็นจะใช้ล้างเครื่องมือได้ทั้ง5มิลลิเมตรแล้วก็10มิลลิเมตรนะคะแล้วก็มีการทำถาดรองนะคะเพื่อที่จะรองพวกด้ามจับต่างๆหรือว่าเครื่องมือที่มีชิ้นเล็กๆซึ่งแต่ก่อนเราต้องใช้ไซลิงก์ในการพุชล้างเข้าไปนะคะทำให้เครื่องมือทุกชิ้นนะคะในการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเราสามารถนำมาล้างได้ในครั้งเดียวในเครื่องล้างตัวนี้นะคะนอกจากนี้นะคะเราก็มีการเพิ่มอุณหภูมิของน้ำนะคะเข้าไปในตัวเครื่องนะคะแล้วเราก็เลยต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะคะก็คือศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องล้างที่ผลิตขึ้นใหม่เนี่ยค่ะที่เป็น SI Washer เวอร์ชัน2นี้นะคะเปรียบเทียบกับเครื่องล้างอุลตราโซนิกค่ะเพื่อจะดูว่าประสิทธิภาพมันเทียบเท่ากันไหมนะคะซึ่งถ้าผลออกมาเป็นอย่างไรนะคะเราจะได้มีการผลิตใช้ในประเทศไทยให้กว้างขวางมากขึ้นในราคาที่ย่อมเยาค่ะ ในส่วนของอุปสรรคที่เกิดขึ้นขณะทำวิจัยนะคะก็อาจจะเป็นความโชคดีของทีมเรานะคะว่าเราไม่ค่อยเจออุปสรรคมากนักนะคะแต่ก็จะมีอยู่บ้างในช่วงของการเก็บข้อมูลนะคะที่เราจะต้องบริหารจัดการเวลาของสมาชิกบุคลากรในทีมนะคะในการที่จะมาช่วยกันเก็บข้อมูลนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีงานประจำที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของการเบิกเอกสารขอทุนนะคะซึ่งเพราะว่างานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยชิ้นแรกทำให้เราไม่รู้แนวทางว่าเราจะทำยังไงเขียนยังไงนะคะก็ต้องขอบคุณทางทีม R2R นะคะที่ช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะคะทำให้งานวิจัยของเราสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ค่ะขอบคุณค่ะปัจจัยที่ทำให้งานวิจัยสำเร็จนะคะประกอบด้วยหลายส่วนด้วยกันนะคะแต่ก็จะขอยกมาสัก2ประเด็นนะคะก็คือ1ก็คือการตั้งคำถามวิจัยที่ดีนะคะซึ่งก็อาจจะมาจากงานประจำที่เราดูแลนะคะหรือว่าจากการดูแลผู้ป่วยหรือว่าจากกระบวนการต่างๆนะคะเมื่อมีปัญหาเราตั้งปัญหาขึ้นแล้วเมื่อเราได้คำตอบเราก็จะได้สามารถนำไปพัฒนางานได้นะคะแล้วก็ในส่วนที่2นะคะก็คือความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกในทีมนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสมาชิกในทีมทุกๆคนนะคะที่ช่วยทำให้งานวิจัยนี้สำเร็จนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ co-responding ของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงไอรีนเดืองขจรนะคะที่ช่วยเหลือเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนในทุกๆอย่างนะคะทำให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ขอบคุณ R2R นะคะที่สนับสนุนทุนวิจัยนะคะที่เราต้องใช้เงินทุนในการมาซื้อเครื่องตรวจ ATP นะคะให้ในการตรวจเครื่องมือความสะอาดของเครื่องมือผ่าตัดผ่านกล้องนี้นะคะก็ทำให้งานวิจัยชิ้นนี้นะคะสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะเรื่องของการทำวิจัยไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไปนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเหมือนกันนะคะเราที่จะต้องทำวิจัยจะต้องมีความรับผิดชอบมีความขยันอดทนและก็พยายามนะคะเพื่อที่จะให้งานวิจัยที่เราได้ทำขึ้นเนี่ยสำเร็จรุ่ล่วงนะคะ